มิงเย่เจ้าเองเหรอลากเขามามิงเย่ หลี่เทียน มิงเย่ปล่อยนางซะเอาชีวิตข้าไปแทน ไม่นะ ปล่อยเขา มิงเย่มิงเย่ ออกไปก่อน ไป ไม่ต้องห่วง ถ้าฆ่าเขาทำให้ข้าหายแค้นได้ เขาคงตายไป100,000 รอบแล้ว ในเมื่อเขารักเจ้ามาก จึงมีแต่เจ้าที่ทำให้เขาเจ็บปวดมาก วันนี้ ถ้าท่านไม่ฆ่านางมารพวกท่านก็ตายไปด้วยกันเลย วิธีที่ทำให้ข้าเจ็บปวด ก็คือให้ข้าเป็นคนฆ่ามิงเย่ ถูกต้อง วันนี้ข้าจะให้ท่านรู้ และให้นางรู้ด้วยว่า อะไรคือเจ็บแทบขาดใจ มิงเย่ครั้งนี้ข้าคงช่วยเจ้าไม่ได้ เจ้าโกรธข้าไหม เป็นตายไม่กลัว หม่อมท่านยินดี ติดตามท่านไป ดี เจ้าไปกับข้า ชาติหน้า ถ้าเจ้าเป็นดอกไม้ ข้าขอเป็นดิน ถ้าเจ้ากลายเป็นปลา ข้าคือทะเล ถ้าเจ้าเป็นนก ข้าคือต้นไม้สูงเสียดฟ้า ถ้าเจ้ายังเป็นเจ้า ข้าขอแต่งงานกับเจ้าอีกครั้ง เป็นผัวเมียสามัญชน ดีไหม